วัสดีค่ะนี่คือลินจีป่านะคะหรือบางที่เขาจะเรียกว่าคอแลนใช่ไหมคะเอาหมักแงวดีกว่าค่ะโอเคมันจะเป็นรสชาติเปรี้ยวๆ